กาแฟใช่ไหมครับ เมล็ดกาแฟเมล็ดกาแฟ เมล็ดกาแฟนี่ก็จะมีเมล็ดกาแฟที่เป็นแบบถุงเอาไว้ชงกับกาแฟนะ ไม่ชงกับน้ ชงกับน้ำนะ ำไม่ชงกับกาแฟ นี่มีใบแล้วแน่นอนป่ะ นี่ใบอะไรครับ เขามีใบเสือ ขอดูหน่อยสิครับ มาแนะนำ อ๋อเป็นใบเซอร์ของร้านนะครับ ใช่ถึงแค่200ติดกัน มีติดต่อผ่านไลน์ได้ด้วยนะเนี่ย ปลอมแน่แท้ อ๋อนี่คือดอยช้างนะครับกาแฟดอยช้าง250 กรัมสั่งจากช้อปปี้ อันนี้เข้ม อันนี้รสอะไรรู้ออกไหมเนี่ย อันนี้เป็นกาแฟไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ เอสเนี่ยเอสเปรสโซ่ไม่ใช่อะ ไม่ใช่มันเป็นอาราอาราบิก้า อเมริกาพันธุ์ว่าอเมริกา นี่ไงขั้วอ่อนกับขั้วเข้ม ขั้วอ่อนกับขั้วเข้มมันต่างตรงไหน ก็ขั้วอ่อนกับขั้วเข้มก็มันคั่วนานกว่าไงพี่ อ๋อแค่นั้นเอง อืม หอมความกลิ่นหอมจะต่างกัน ต่างกันรสชาติจะต่างกัน โอ้โห คั่วนานมันไหม โอ้โห กาแฟขั้วอ่อนมันจะเปรี้ยว เหรอ มันจะเปรี้ยวมันในกาแฟที่พี่กินอ่ะ อันนี้อันนี้คือกาแฟนะ ไม่ใช่อันนี้ตัวบด ลองแกะเลยตัวบดเมล็ด ตำเป็นตัวบดเมล็ดนะครับที่สั่ง กายังไม่มีว่ะพี่เซ็งเลย เมื่อไรเดี๋ยวค่อยตัดต่อก็ได้ เอาของมุ้นก่อนอันนี้ตัวบดเมล็ดนะนี่เท่าไหร่นะ200เท่าไหร่250 บาทนะครับประมาณนี้แกะอันนี้ดูเห็น อ๋ออันนี้ตัวใหญ่ว่ะเชี่ยพี่นึกว่าตัวเล็ก โอ้ก็เป็นของจีนเหมือนกันเนาะนี่ภาษาจีนเลยนะครับเขาเอาไปทั้งหมดไม่เห็นนี่ก็จะวิธีการใส่เอาเมล็ดกาแฟใส่ข้างบนใช่ไหม ใช่พี่แล้วก็มันก็หมุนบดมันก็ออกมาข้างล่าง ใส่นี่แล้วก็หมุนตรงไหน ใช่แล้วมันจะออกมาเนี้ย ออกมาตรงนี้ ก็บิดทุกที่หมุนนี่ไงเลย อ๋อหมุนตรงนี้อ๋อ หมุนลงไปเงี้ยแงบมันก็จะบดตัวบดจะเป็นเซรามิก ตัวบดนะโอ้เวลาชงอันนี้ก็ต้องใช้ฟิลมากเลยเนาะ ใส่ปี๊บไปใหญ่ป่ะโหเนี่ยก็ได้อยู่แหละนอน นะ ฮะ ได้ฟิลเลยนั่งบดกาแฟคั่วอย่างเงี้ย แน่นอนนี่ เดี๋ยวเรารอการชงเนาะ เดี๋ยวกากำลังมาอ เดี๋ยวกา ยู่สมุทรสาครเลยไม่มาส่งทีเต็ม ประมาณนี้นะเอากาแฟใส่ข้างบนก็หมุน ใช่ใส่ให้เต็มเนี่ย โอ้ใส่แต่มีกระหมุนนะไม่ใช่ ถึงประมาณนั้น ออกนี่ครับ